วัสดีค่ะวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ป่าที่ไหนนะวันนี้เราพามาที่ไร่แห่งหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจของไร่เลี้ยงดินไร่นี้ก็ชื่อว่าไร่แสนสุขไร่ก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนแหละของคุณพ่อเราเองอันนี้เรียกว่าแบบตามรอยพ่อของจริงเลยคือพ่อเนี่ยเริ่มทำไร่นี้มาประมาณแบบเกือบ20 ปีแล้วถ้าจำไม่ผิดก็17-18 ปีประมาณนั้นแหละแล้วก็เริ่มตั้งแต่ยังไม่มีน้ำไม่มีไฟเลยแล้วก็มาเริ่มตั้งแต่ขุดบ่อก่อนคือจะปลูกอะไรก็ตามก็ต้องมีน้ำก่อนอย่างแรกก็อย่างแรกคือขุดบ่อเจาะบาดาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเริ่มปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็สวนแห่งนี้ก็จะเป็นสวนที่เป็นสวนผสมผสานเนาะที่ปลูกเหมือนแบบผสมหลายอย่างเลยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบด้านหน้าของที่ไร่ปลูกเป็นป่าซึ่งมันอยู่ข้างหน้าเลยนะแล้วทำไมปลูกป่าที่เราได้คุยกับพ่อก็คุณพ่อบอกว่าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบถนนลูกรังเวลารถวิ่งผ่านอะไรเงี้ยมันมีทั้งฝุ่นทั้งควันอะไรมันกระเด็นเข้ามาเยอะมากในช่วงแรกพ่อก็เลยเลือกที่จะแบ่งโซนนิ่งเป็นโซนแรกปลูกป่าฝุ่นควันอะไรกระเด็นเข้ามาก็จะมีป่านี่แหละคอยซับอากาศก่อนอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ1ไอเดียนะเผื่อใครอยากทำตามตรงนี้ก็จะค่อนข้างร่มรื่นเลยแล้วก็ไม่ค่อยเจอฝุ่นเจอควันอะไรปะเราว่าตอนนี้เราพาไปชมสวนส่วนอื่นๆดีกว่าตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านเข้ามาแล้วก็เป็นโซนที่ พ่อปลูกเอาไว้ให้เป็นโซนของกินได้พออยู่ใกล้บ้านของที่เราหยิบใช้บ่อยที่เราอาจจะต้องใช้บ่อยก็จะเป็นพวกนี่มะนาวที่ปลูกเยอะมากน่าจะประมาณแบบเกือบ10 ต้นเนาะแต่ว่าแต่ละที่ของมะนาวเนี่ยมันโดนฝนโดนแดดอะไรไม่เท่ากันแปลว่ากลายเป็นโชคดีไปว่าที่นี่มะนาวก็เลยไม่เคยขาดเพราะว่าแต่ละจุดมันออกไม่พร้อมกันแล้วก็เลยกลายเป็นมีมะนาวหมุนเวียนทั้งปีนอกจากนี้ก็ยังมีกระเพราโหระพาแล้วก็สะระแหน่รวมทั้งขิงข่าตะไคร้อะไรที่แบบต้องใช้บ่อยๆเนอะแล้วก็มีปลูกไว้รอบบ้านเลยแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงเราก็มีโรงเรือนเอาไว้ปลูกผักกินเองอันนี้ก็เป็นภาพเก่าเนาะแต่ว่าช่วงที่ปลูกเยอะๆก็มีผักเต็มซุ้มแน่นเลยแต่ตอนนี้เขาพักแปลงก็เลยยังไม่มีอะไรให้ดูอันนี้เราก็พามาอีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่ปลูกพวกผลไม้ก็พ่อก็เลือกจากผลไม้ที่ชอบกินในครัวเรือนแล้วก็ปลูกหลายๆต้นหลักๆมันก็จะมีทั้งมะม่วงแล้วก็มีพวกมะยงชิดของมีชื่อของสวนเลยมีชื่อแบบว่าคนแย่งกันจองเพราะมีน้อยเนาะไม่ใช่อะไรแล้วก็มีลำไยลิ้นจี่ละมุดอะโวคาโดขนุนแก้วมังกรนี่ก็กำลังออกอยู่มีมะพร้าวฝรั่งทุเรียนก็มีนะแต่ว่ายังต้นเล็กของส่วนใหญ่ก็เป็นของที่คนในบ้านชอบกินแหละก็คือกินในบ้านแล้วก็ให้ญาติก่อนแล้วก็ค่อยไปขายเนอะก็ตามหลักก็พออยู่พอกินพอใช้เนาะอันนี้ก็มะม่วงให้ดูก็คือมีหลายพันเลยแหละมีทั้งน้ำดอกไม้มันมหาชนกมะม่วงยักษ์มันขุนศรี R2E2 หรือมะม่วงออสเตรเลียคือเราก็ปลูกค้าๆกันไว้เนาะอยากกินอะไรก็ปลูกอะว่างั้นแหละการให้น้ำของสวนก็คือแบ่งเป็นโซนเนาะอย่างที่บอกโซนแรกเป็นป่าก็คือจบไปแล้วไม่ได้ให้ส่วนโซนที่เป็นพวกผลไม้และของกินในบ้านแบบใกล้ๆบ้านพวกสวนครัวพ่อก็จะมีระบบน้ำก็ตรงโซนนี้เป็นโซนผลไม้ถ้าดูตามใต้ต้นไม้ก็คือจะมีสปริงเกอร์หมดทุกต้นเลยแล้วก็จะเปิดปิดการให้น้ำโดยผ่านแบบพ่อก็จะมีต่อเป็นเหมือนสมาร์ทฟาร์มเมอร์นิดนึงต่อผ่านแอปมือถือแล้วก็สามารถคอนโทรลจากตรงนี้
ก็ได้เลยมันจะมีกล่องคอนโทรลควบคุมอยู่เป็นโซนๆไปซึ่งน้ำก็จะเริ่มลดตั้งแต่เช้าเลยประมาณ6 โมงเช้าไล่ไปโซนแต่ละโซนละประมาณ 30-40 นาทีก็ว่ากันไปมันแล้วแต่ต้นไม้ที่เราอยากจะรดซึ่งพ่อก็จะแบ่งโซนต้นไม้ออกมาว่าโซนนี้ปลูกไม้ประดับริมรั้วโซนนี้เป็นพืชผักสวนครัวหรือโซนนี้เป็นโซนผลไม้ซึ่งโซนผลไม้ก็จะแยกละเอียดเข้าไปอีกเพราะว่าผลไม้แต่ละอย่างก็ต้องให้น้ำไม่เหมือนกันและช่วงเวลาก่อนออกดอกต้องงดน้ำพอมีลูกต้องให้น้ำอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีดีเทลต่างกันไปซึ่งการจะทำระบบน้ำแบบนี้ได้ก็แปลว่ามันจะต้องมีการวางแปลนที่ดีตั้งแต่แรกเนอะเราถึงจะแบ่งโซนแล้วก็วางระบบน้ำให้มันตรงกับที่พืชต้องการได้ก็อันนี้ก็พามาดูคร่าวๆว่าส่วนผสมผสานนะมันมีอะไรบ้างเนาะคือกว่าเราจะได้สวนแบบนี้ก็ที่สวนนี้ใช้เวลา10 กว่าปีเกือบ20 ปีอะได้ถึงขนาดนี้เนาะก็แปลว่าถ้าเราจะทำไม่ว่าใครก็ตามให้เริ่มเลยวันนี้เริ่มที่ตอนที่ยังมีแรงยังหนุ่มสาวเนี่ยแหละอย่าไปรอเกษียณค่อยเริ่มนะไม่งั้นไม่ไหวแล้วเราก็จะมีอยู่มีกินกันไปก็คือทำตอนที่เรามีแรงเนาะให้ทำตอนมีแรงปะยังมีแรงอยู่ไปทำเลย